วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเล็กนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ค่ะเล็กจะทำเมนูเรียกได้ว่าเป็นเมนูไทยๆก็แล้วกันเนาะสำหรับเมนูยำดอกขจรกุ้งสดค่ะคือเมนูนี้นะคะก็สามารถที่จะทำคล้ายๆกันกับเมนูยำถั่วพูค่ะส่วนผสมมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามชมได้เลยค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูยำดอกขจรกุ้งสดกันนะคะเริ่มด้วยดอกขจรค่ะกุ้งนะคะกุ้งขาวค่ะตรงนี้เล็กตัดหัวนะคะแกะเปลือกออกค่ะผ่ากลางแล้วก็ดึงเส้นดำกลางหลังออกนะคะแล้วก็หมูสับค่ะถั่วลิสงทอดค่ะหอมเจียวค่ะนมจืดค่ะในส่วนผสมของเครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำพริกเผาค่ะพริกแดงนะคะตรงนี้เราซอยไว้สำหรับปรุงเพิ่มค่ะน้ำตาลปี๊บน้ำปลาน้ำมะนาวค่ะส่วนผสมครบแล้วนะคะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะมาค่ะเข้าสู่ขั้นตอนการทำเมนูยำดอกขจรกุ้งสดกันนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะถือว่าเป็นเมนูออเดิร์ฟทานเล่นเนาะก็คือเราจะทำคล้ายๆกับยำถั่วพูเลยค่ะก็คือใช้น้ำพริกเผาค่ะแต่อันดับแรกนะคะก่อนอื่นหลังจากที่เราเตรียมกุ้งล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำมาลวกก่อนค่ะแล้วก็ดอกขจรก็นำมาลวกเช่นกันค่ะตอนนี้นะคะเราตั้งหม้อน้ำนะคะให้เดือดค่ะแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปค่ะหลังจากที่น้ำเราเดือดแล้วนะคะอันนี้เล็กจะใช้หม้อเดียวกันนะคะในการลวกเพราะฉะนั้นเราก็จะลวกในส่วนของผักลงไปก่อนนะคะก็ดอกขจรค่ะหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะก็นำลงหม้อได้เลยระหว่างที่คุณผู้ชมตั้งน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็รอดอกขจรสุกนะคะคุณผู้ชมก็เตรียมน้ำเย็นไว้ค่ะใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะสำหรับที่จะน็อกดอกขจรให้มันสีสดค่ะแล้วก็กรอบอร่อยค่ะโอเคสุกแล้วล่ะค่ะกลิ่นเขาก็จะเริ่มออกนะคะพอเขาสุกเนี่ยคุณผู้ชมก็เอาน็อกน้ำได้เลยค่ะจริงๆดอกขจรก็เป็นดอกไม้ไทยที่แบบว่าสามารถเอาไปทำเมนูได้เยอะนะคะเอาละค่ะน้ำยังเดือดอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะนำกุ้งลงไปลวกเลยกุ้งเขาก็จะสุกง่ายนะคะเปลี่ยนสีก็เอาขึ้นเลยถ้าคุณผู้ชมหาดอกขจรไม่ได้นะคะจริงๆก็สามารถที่จะใช้ถั่วพูก็ได้นะคะก็คือเป็นสูตรวิธีทำเดียวกันค่ะลวกกุ้งแล้วเราก็จะมาลวกหมูสับนะคะเป็นอันดับสุดท้ายหลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงได้เลยนะคะเอาละค่ะหลังจากที่เรานะคะเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงค่ะขั้นตอนการปรุงนะคะสำหรับเมนูยำดอกขจรนี่ก็จะคล้ายๆกันกับยำถั่วพูนะคะเริ่มจะใช้น้ำพริกเผาค่ะน้ำพริกเผาแบบไม่หวานนะคะใส่น้ำพริกเผาลงไปค่ะแล้วก็เติมน้ำปลาค่ะน้ำปลา1 ช้อนอันนี้เดี๋ยวเราคนให้น้ำพริกเผากับน้ำปลานะคะเข้ากันก่อนน้ำตาลปี๊บค่ะอันนี้น้ำตาลปี๊บเราใส่เล็กน้อยเนาะแค่แบบเอาไปตัดรสแต่คือถ้าเพื่อนๆมีน้ำพริกเผาแบบหวานนะคะก็ลดอัตราส่วนของน้ำตาลปี๊บหรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้นะคะคนจนเนื้อน้ำตาลปี๊บนะคะเขาละลายดีแล้วก็เติมน้ำมะนาวค่ะหลัง
จากนั้นก็ค่อยเติมนมจืดค่ะ1 ช้อนเหมือนกันอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความมันนะคะจริงๆถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะโอเคอันนี้เราได้น้ำยำแล้วเนาะพอกันกับส่วนผสมของเราหลังจากนั้นเราก็เติมหมูสับค่ะใส่หมูสับลงไปเลยถ้าสมมุติว่าเครื่องเราเยอะนะคะก็เพิ่มอัตราส่วนค่ะก็คือเพิ่มน้ำปลา1 ส่วนน้ำมะนาว1 ส่วนนะคะเพิ่มเข้าไปอย่างละ1ค่ะเพิ่มความเข้มข้นนะคะหมูสับเราก็ใส่กุ้งเบามือนิดนึงแล้วเราก็ใส่ดอกขจรลงไปค่ะก็ใส่ลงไปหมดเลยก็ได้นะคะทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างเบามือนะคะแล้วก็ปิดท้ายค่ะจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าชอบเผ็ดมากนะคะอาจจะเติมพริกป่นก็ได้แต่อันนี้นะคะเล็กเติมพริกเพื่อเพิ่มสีสันค่ะเล็กก็จะเติมแค่เฉพาะพริกสดนะคะก็ไม่อยากให้ยำนี้รสชาติแบบเผ็ดจัดจ้านจนเกินไปนะคะให้เป็นเหมือนออเดิร์ฟสามารถที่จะทานเล่นได้นะคะโอเคเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับเมนูยำดอกขจรกุ้งสดค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับเมนูยำดอกขจรกุ้งสดค่ะเมนูนี้นะคะสามารถเป็นเมนูทานเล่นนะคะหรือว่าเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยได้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะเข้าไปติดตามวิธีการทำอย่างละเอียดได้นะคะที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ